ไม่เอากินดีๆกินดีกินแล้วกินแล้วลูกกินกันอะไรเผ็ดๆมาทำน้ำกันมาทำน้ำกันใส่ลูกเจนโอ้ยต้องกินน้ำนี้น้ำสับปะรดอันนี้น้ำสับปะรดกินได้ไม่ใช่น้ำแกงจืดนี่น้ำแกงจืดกินได้กินไหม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 ไม่กินน้ำแกงจืดจะเป็นน้ำแกงจืดพี่บังกินเมื่อเช้ามันอร่อยมากเลยนะแล้วแกงจืดมันทำให้ฟังถูกนะกินไหมกินไหมลูกนี่เอาหมูทอดไหมเอาหมูทอดให้น้องน้ำสับปะรดน้ำสับปะรด น้องเอาหมูทอดนะ ได้ น้องเอาหมูทอด แล้วอุ้ยน้ำสับปะรด